เอเมนฮาเลลูยาน้องครับตอนนี้เราก็จะมีโอกาสได้มาเตรียมใจเราในการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ร่วมกันนะครับอันนี้ผมก็อยากจะพระเจ้าทรงให้นึกถึงพระบีข้อหนึ่งนะครับและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้าพระบิดาของเราสืบไปเป็นนิจพี่น้องพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่รุ่งโรจน์มั่งคั่งเห็นไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าพระเยซูบนไม้กางเขนพระองค์รับความบาปของเราไปและพระองค์ก็ยังรับความยากจนความคับแค้นความอดอยากความขัดสนไปด้วยเราเชื่อว่าในพระเยซูเรามีบริบูรณ์ในทุกสิ่งเห็นไหมครับพี่น้องพี่น้องเลยถามด้วยความเชื่อดีไหมครับนะขอเราเชื่อพระเจ้าด้วยกันว่าพระเจ้าทรงรับความทุกข์ยากความขัดสนต่างๆออกไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องการตีสอนอาจจะเป็นเรื่องที่เราได้รับผลกระทบจากคนอื่นๆบ้างหรือว่าจากลักษณะชีวิตของเราบางอย่างที่พระเจ้าก็จะค่อยๆเติบโตเราแต่พระเจ้าอยากให้เรามีบริบูรณ์ในทุกสิ่งเนาะหลายฐานฝากชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่บริบูรณ์ในทุกสิ่งพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตพระองค์เต็มด้วยทรัพย์สลิงคารพระพรมากล้นอยู่ที่พระโอษฐ์ของพระองค์และเราเป็นบุตรของพระเจ้าที่พระองค์ปรารถนาจะอวยพระพรปรารถนาจะเพิ่มเติมให้ปรารถนาจะดูแลขอให้เราเชื่อจริงๆว่าโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขนความเจ็บปวดความทรมานบาดแผลการถูกเฆี่ยนตีของพระองค์นั้นก็เพื่อที่จะให้เราสมบูรณ์เพื่อให้เราได้รับพระพรโอ้ให้เรามีความเชื่อเช่นนั้นพี่น้องไอ้ฐานขับไล่ความไม่เชื่อความคิดแง่ลบที่ว่าพระเจ้าอาจจะไม่ดูแลเราพระเจ้าหลงลืมเราไปแล้วหรือทำไมเราจะต้องประสบกับปัญหาหรือความทุกข์ยากเหล่านี้เราเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีโอเราประกาศว่าเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าด้วยกันพิดาเจ้าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดปรานเราเป็นลูกที่พระเจ้าทรงโปรดปรานพระองค์ทรงรักเรามากโอ้ใช่แล้วพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดเรียกเรามากลับมาเป็นบุตรที่รักของพระเจ้ากลับมาเป็นคนที่พระเจ้าอยากจะอวยพรกลับมาเป็นคนที่พระเจ้าพร้อมจะรับฟังกลับมาเป็นคนที่จะเป็นพระพรต่อคนอีกมากมายการยกชูมาจากพระเจ้าแต่วันนี้ขอให้เราเข้ามาพักสงบและไว้วางใจในพระเจ้าด้วยกันน้อยฐานด้วยความเชื่อว่าพระองค์จะทำให้เราเติบโตขึ้นสูงขึ้นทางเดียวเมื่อเราเดินในทางพระเจ้าโอ้ขอพระสัญญาของพระเจ้าได้เป็นจริงในชีวิตของเราทั้งหลายบอกกับพระเจ้าสิครับว่าลูกเชื่อว่าพระองค์จะดูแลบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะดูแลชีวิตส่วนตัวของท่านสุขภาพของท่านจิตวิญญาณของท่านให้จำเริญขึ้นพระเจ้าจะดูแลครอบครัวของเราให้เขาจำเริญขึ้นลูกหลานของเราจะเติบโตในทางพระเจ้าโอ้คู่ชีวิตของเราจะเติบโตขึ้นโอ้ญาติมิตรของเราจะเติบโตขึ้นการงานของเราพระเจ้าจะอวยพระพรพระเจ้าจะเทพระพรอยู่เสมอโอ้ให้เราไม่ได้ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆวันนี้ให้พระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์เข้ามาหาด้วยใจที่เชื่อวางใจว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดที่พร้อมจะดูแล
ที่พร้อมจะปกป้องและพระองค์ก็เป็นพระบิดาที่พร้อมจะโอบกอดรับฟังวันนี้ขอให้ท่านนั้นละทิ้งจากความกังวลต่างๆสิ่งที่ท่านไม่มั่นใจสิ่งที่ท่านสงสัยสิ่งที่ท่านหนักใจพระเจ้าเข้าใจท่านและพระเจ้าพร้อมจะมาเดินเคียงข้างท่านเพื่อพาท่านเติบโตขึ้นและมีชัยชนะในอุปสรรคเหล่านี้ลูกขอฝากชีวิตของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ลูกขอฝากอนาคตไว้ของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ด้วยฮาเลลูยาเช้านี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าต่อไปนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศนมัสการในเช้าวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหามากมายในชีวิตนะครับแต่วันนี้อยากให้เราได้มองดูที่พระเจ้าปัญหาของเราแต่ละคนมันอาจจะแตกต่างกันแต่ในเช้าวันนี้เรามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันนั่นคือเรามีพระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์องค์เดียวกันและพระองค์ทรงรับฟังทุกๆปัญหาที่อยู่ในชีวิตของท่านในเช้าวันนี้เราเข้ามาด้วยความเชื่อเอเมนเราเข้ามาด้วยความเชื่อที่เราคาดหวังว่าเราจะได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องในเช้านี้ร้องทูลกับพระเจ้าให้เราฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่มีอยู่ในชีวิตของเราเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงรับฟังเมื่อเราร้องทูลวิงวอนกับพระองค์พระเจ้าจะเป็นผู้ประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจของเราที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องเรามีความเชื่อด้วยกันในเช้าวันนี้เราเชื่อว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ความบาปบางอย่างสิ่งนิสัยเก่าๆบางอย่างความคิดเหตุผลความหยิ่งผยองบางอย่างวันนี้ขอให้เรามอบวางไว้กับพระเจ้าจะไม่มีกำแพงใดๆเลยที่จะขวางกั้นระหว่างท่านกับพระเจ้าขอให้กำแพงแห่งความบาปกำแพงแห่งความตายต่างๆจะถูกพังทลายลงไปในเช้าวันนี้โอ้อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่วันนี้เราจะเข้ามาร้องทูลกับพระเจ้าและเราจะยืนขึ้นด้วยกันในเวลานี้และเราจะร้องด้วยบทเพลงที่เรามีความเชื่อว่าเราจะผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังแก่เราฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซู
เป็นของพระเจ้าไม่ว่าวันนี้หรือวันข้างหน้าเราต้องเผชิญสิ่งใดเรารู้ว่าเราสามารถที่จะผ่านไปได้เพราะพระองค์ทรงอยู่กับเราเพราะเราเชื่อว่าเราเผชิญทุกอย่างได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังและเรี่ยวแรงในชีวิตของเราข้าประจำทุกสิ่งด้วยพระองค์ผู้เสริมกำลังเผชิญทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ข้าผจญทุกสิ่งจะดีจะร้ายเท่าใดข้ายินดีและสุขใจในทางพระองค์เสมอข้าผจญทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้เสริมกำลังสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเอเมนและวันนี้เราจะเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าและเราจะรับกำลังใหม่ที่มาจากพระองค์บอกคนข้างๆว่าเราพร้อมเผชิญได้ทุกปัญหาวันนี้เราจะไม่กลัวปัญหาอีกต่อไปเพราะว่าพระเจ้าทรงมีชัยชนะและอยู่กับเราแล้วเอเมนให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเรารับกำลังใจโดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเผชิญได้ทุกปัญหาพระองค์ทรงเคียงกายเราจึงไม่เดียวดายพร้อมรับทุกปัญหาพร้อมในทุกเวลาI'm not the only one.
ร้างขึ้นใหม่เราจึงเผชิญได้ทุกปัญหาไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณพร้อมเผชิญได้ทุกเวลาพระองค์ทรงฟื้นฟูใจถูกสร้างขึ้นใหม่รู้จึงเผชิญได้ทุกปัญหาเรารับกำลังใจโดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเผชิญได้ทุกปัญหาพระองค์ทรงเคียงกายเราจึงไม่เพียงใดเชิญได้ทุกเวลาพระองค์ทรงฟื้นผู้ใจกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่เราจึงเชิญได้ทุกปัญหาโดยพระวิญญาณของพระองค์ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณพร้อมเชิญได้ทุกเวลาทรงฟื้นฟูใจกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่เราจึงเผชิญในทุกปัญหาพร้อมกันเรารับกำลังใจโดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเผชิญได้ทุกปัญหาความเศร้าโศกให้กลายเป็นความชื่นชมยินดีบอกคนข้างว่าวันนี้จงชื่นชมยินดีเถิดฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าได้ร้องเป็นเพลงบทใหม่พระองค์ดีทรงแสนดีพระองค์ดีเสมอไปพระองค์ดีและความรักมันคง
พราะบิดาที่ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไปสดทุกเช้าวันใหม่ถ้าจริงผู้ร้องบอก hey! เราทรงแสนดีไม่เคยเปลี่ยนไปสรรเสริญพระเจ้าได้ร้องเป็นเพลงสัญญาเพราะความยินดีจะมาในเวลาเช้าจากความทุกข์รอดกายเพราะวางใจสัญญาเพราะความยินดีจะมาในเวลาเช้าพร้อมกันพระองค์ดีทรงแสนดีพระองค์ดีเสมอไปพระองค์ดีและความรักมันคงนิดนิรันดร์ฮาเลลูยาพระองค์นี้ทรงแสนดีพระองค์นี้เสมอไปพระองค์นี้และความรักมันคงนิดนิรันดร์พระองค์นี้ทรงแสนดีเชื่อในพระองค์เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราเองเพระองค์ดีทรงแสนดีพระองค์ดีเสมอไปพระองค์ดีและความรักมันคงพระเจ้าผู้ประสงค์ประทานความชื่นชมยินดีให้แก่เราและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาพระสัญญาของพระองค์เมื่อเราเชื่อและเราไว้วางใจพระเจ้าเราจะได้เห็นความรักเห็นความดีงามของพระเจ้าติดตามชีวิตของเราไปเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกสิ่งอยู่เหนือการเวลาพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอัศจรรย์
พระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่งในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้ามาไว้วางใจและสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอีก
จันทร์พระผู้ไทยผู้ล้ำหน้าแสนล้ำหน้าน้ำเดียวชนะความบาปความตายน้ำที่ให้ชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ไม่มีใครหรือน้ำใดตัวโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์
ริญพระองค์จงสรรเสริญพระองค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงอยู่เหนือนามใดๆจะสรรเสริญด้วยหมดดวงใจมอบแด่พระองค์มอบแด่พระองค์มอบแด่พระองค์พระเยซูเพียงผู้เดียวจะสรรเสริญพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ข้าสรรเสริญพระองค์หมดสิ้นดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ข้าสรรเสริญพระองค์ข้าสรรเสริญพระองค์หมดสิ้นดวงใจโอ้โอ้จะสรรเสริญจงสรรเสริญพระเจ้าของท่านจงร้องเพลงออกจากใจของท่านถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราที่นี่พระองค์ทรงสมควรนั้นที่จิตใจของเราทั้งหลายจะสรรเสริญพระองค์สรรเสริญเราจะสรรเสริญเราจะสรรเสริญเราจากใจของท่านแด่พระองค์ไม่มีใครทั่วโลกสุดแผ่นฟ้าหาได้เพียงความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงเป็นชนทรงเป็นวันนี้ให้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในใจของเราสิครับวันนี้มีอะไรที่ท่านยังให้สิ่งนั้นใหญ่กว่าพระเจ้ายอมจำนนและมอบถวายสิ่งนั้นแด่พระองค์ให้พระเยซูของเราใหญ่กว่าความปรารถนาส่วนตัวของเราให้พระเยซูทรงยิ่งใหญ่เหนือทรัพย์สินเงินทองที่เรามีขอพระเยซูยิ่งใหญ่เหนือครอบครัวภรรยาและลูกของเราและพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือแผนการในอนาคตของเราเหนือความต้องการของเราเหนือชื่อเสียงของเราหรือทุกสิ่งในชีวิตของเรายกให้กับพระเจ้าสิครับในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราโอ้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์จะไม่มีสิ่งใดที่ขับเคลื่อนข้าพระองค์นอกจากพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ข้าพระองค์จะยอมจำนนนอกจากพระองค์
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าของเราฮาเลลูยาฮาเลลูยายอมจำนนแด่พระเจ้าของเรามอบถวายแด่พระเจ้าของเราพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ขึ้นพระองค์จะยิ่งใหญ่ขึ้นพระองค์จะสรรเสริญข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ในทุกวันขอพระเยซูได้รับพระเกียรติผ่านชีวิตของข้าพระองค์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระนามของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าโอ้สรรเสริญพระเจ้าน้อมถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าสิครับจะให้เวลานี้ผ่านเลยไปโดยท่านไม่ได้ถวายตัวแด่พระเจ้าอะไรที่สุดลั้งท่านอยู่ถวายสิ่งนั้นแด่พระเจ้าความกังวลของท่านสุขภาพการงานการเงินมอบไปกับพระเจ้าในเช้าวันนี้แผนงานของท่านในอนาคตพระเจ้าจะทรงดูแลครอบครัวของท่านพระเจ้าจะทรงดูแลงานรับใช้ของท่านพระเจ้าจะทรงดูแลขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เรียกเรามาเป็นบุตรพอเรารู้ว่าบุตรคนนี้พระเจ้าจะดูแลเราไม่ได้เป็นลูกกำพร้าแต่เรามีพระเจ้าที่ใส่ใจเราอยู่เสมอโอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า